จัดเต็มเลยครับมันไม่เหมือนเบดดิ้งหรอกเนาะเพราะว่ามันโคโลเคเลพี่น้องเอ้ยจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เลี้ยงไส้เดือนกลางแจ้งเจอฝนก็เละนะครับก็เลยนำเบดดิ้งพิเศษมาลงแรกก็ว่าจะลงเล็กๆแล้วเลยลงเต็มไปเลยครับติดตามดูนะครับว่าผลออกมาจะเป็นยังไงตอนแรกว่าจะรอให้เข้าหมาดๆก่อนตอนนี้ยังกินชื้นเลยเททับลงไปเลยขนไปจากตรงนี้พี่น้อง20 พฤษภาคม68ดูนะครับจะเป็นยังไงต่อไป